ากเรามองลงมาจากฟากฟ้าดินแดนที่เรารู้จักกันในนามจอร์เจียคือปราการธรรมชาติอันวิจิตรการตาที่ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาคอเคซัสอันยิ่งใหญ่ทางตอนเหนือและเกลียวคลื่นแห่งทะเลดำทางทิศตะวันตกดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่เพียงทางผ่านแต่เป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างยุโรปและเอเชียเป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมที่ซึมซับและก่อร่างสร้างตัวตนมานับล้านปีเรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นขึ้นในยุคที่มนุษย์รู้จักการจดบันทึกแต่ย้อนกลับไปไกลถึง 1.8 ล้านปีก่อนณแหล่งโบราณคดีดัมมานิซีทางตอนใต้ของจอร์เจียในปัจจุบันการขุดค้นทางโบราณคดีที่นี่ได้พลิกหน้าประวัติศาสตร์โลกเมื่อมีการค้นพบกะโหลกศีรษะและโครงกระดูกของบรรพบุรุษมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดนอกทวีปแอฟริกาหรือที่นักวิทยาศาสตร์ขนานนามว่า Homo erectus georgicusการค้นพบนี้เป็นหลักฐานอันประจักษ์ชัดว่าดินแดนจอร์เจียคือบ้านหลังแรกๆของมนุษย์ยุคเริ่มแรกที่เดินทางออกจากแอฟริกาเพื่อมากระจายเผ่าพันธุ์ในแผ่นดินยูเรเชียเมื่อการเวลาล่วงเลยผ่านไปนับแสนปีมนุษย์ในดินแดนคอเคซัสเริ่มวิวัฒนาการจากการเร่ร่อนล่าสัตว์มาสู่การตั้งถิ่นฐานในช่วงยุคหินใหม่หรือนีโอลิติกราว 6,000 ปีก่อนคริสตกาลวัฒนธรรมชูลาเวรีโชมูได้ถือกำเนิดขึ้นบริเวณนี้เองที่นักโบราณคดีได้ค้นพบร่องรอยของการผลิตไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกซึ่งมีอายุราว 8,000 ปีพวกเขาค้นพบไหดินเผาโบราณที่เรียกว่าควอฟฟรีซึ่งภายในยังมีสารตกค้างของกรดทาทาริกจากองุ่นไวน์จึงไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแต่เป็นจิตวิญญาณและรากฐานทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกอยู่ในสายเลือดของชาวจอร์เจียมาตั้งแต่รุ่งอรุณแห่งอารยธรรมเข้าสู่ยุคสำริดดินแดนแห่งนี้ได้ให้กำเนิดวัฒนธรรมคูราอารักเซสและวัฒนธรรมทริอาเลติตามลำดับผู้คนในยุคนี้เริ่มมีความเชี่ยวชาญขั้นสูงในการถลุงโลหะการทำเครื่องประดับทองคำและการสร้างหลุมศพขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคูกันซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างทางสังคมที่มีความซับซ้อนมีชนชั้นปกครองและมีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่ลึกซึ้งความเชี่ยวชาญด้านโลหะวิทยาของพวกเขาโดดเด่นมากจนเป็นตำนานที่เล่าขานข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลเมื่อกงล้อแห่งประวัติศาสตร์หมุนเข้าสู่ยุคคลาสสิกหรือยุคโบราณดินแดนจอร์เจียได้ถูกแบ่งออกเป็นสองอาณาจักรใหญ่ที่สำคัญยิ่งอาณาจักรแรกตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกติดกับทะเลดำนามว่าอาณาจักรโคคิสหรือที่ชาวจอร์เจียเรียกว่าเอกริซีโคคิสมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาลจากทรัพยากรธรรมชาติและการค้าขายเป็นดินแดนที่ชาวกรีกโบราณรู้จักกันดีในฐานะจุดหมายปลายทางของเจสันและเหล่าอาร์โกนอสในมหากาพย์การตามหาขนแกะทองคำตำนานนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องแต่งที่ไร้แก่นสารแต่มีรากฐานมาจากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ชาวโคคิสในยุคโบราณมีเทคนิคการร่อนทองออกจากแม่น้ำบนภูเขาโดยใช้ขนแกะจุ่มลงไปในน้ำเพื่อดักจับผงทองคำความมั่งคั่งนี้ทำให้โคคิสเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอำนาจยุคแรกเริ่มที่ทรงอิทธิพลในขณะเดียวกันทางทิศตะวันออกและตอนกลางของประเทศได้เกิดการรวมตัวของชนเผ่าต่างๆจนก่อตั้งเป็นอาณาจักรไอเบีเรียหรือขาดลีในช่วงประมาณศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลอาณาจักรไอเบีเรียมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการก่อร่างสร้างความเป็นชาติจอร์เจียตามพงศาวดารจอร์เจียกษัตริย์องค์แรกของไอเบีเรียคือกษัตริย์ฟานาวาสที่1พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักรบและนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ทรงรวบรวมดินแดนที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่นและที่สำคัญที่สุดทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ริเริ่มสร้างอักษรจอร์เจียชุดแรกซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการรวบรวมผู้คนหลากเผ่าพันธุ์ให้มีอัตลักษณ์ทางภาษาและวัฒนธรรมร่วมกันการดำรงอยู่ของทั้งโคคิสและไอเบีเรียไม่ได้ราบรื่นด้วยตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ตรงกลางระหว่างมหาอำนาจของโลกยุคโบราณทั้งสองอาณาจักรต้องเผชิญกับการคุกคามและการแผ่อิทธิพลจากจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิเปอร์เซียที่แผ่อำนาจมาจากทางใต้หรือจักรวรรดิโรมันที่กำลังเรืองอำนาจและแผ่ขยายอาณาเขตมาถึงภูมิภาคทะเลดำ
การต่อสู้ การทูตและการเอาตัวรอดในสภาวะที่ถูกขนาบข้างด้วยมหาอำนาจกลายเป็นยุทธศาสตร์ฝังรากลึกของชนชาติจอร์เจียที่จะส่งผลต่อประวัติศาสตร์ของพวกเขาในอีกนับพันปีข้างหน้าเมื่อกงล้อแห่งการเวลาหมุนเข้าสู่ช่วงคริสตศตวรรษแรกดินแดนคอเคซัสต้องเผชิญกับคลื่นลมแห่งความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่อาณาจักรไอบีเรียและอาณาจักรโคคิสซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักในนามลาซิกาหรือเอกรีซีพบว่าตนเองถูกบีบอัดอยู่ตรงกลางระหว่างสองมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้นนั่นคือจักรวรรดิโรมันทางตะวันตกและจักรวรรดิพาเซียก่อนจะเปลี่ยนเป็นจักรวรรดิซาซานิดของเปอร์เซียทางทิศตะวันออกและทิศใต้ดินแดนจอร์เจียกลายเป็นสมรภูมิและหมากกระดานสำคัญที่ทั้งสองจักรวรรดิใช้คานอำนาจกันอาณาจักรฝั่งตะวันตกมักจะตกอยู่ใต้อิทธิพลของโรมันในขณะที่ฝั่งตะวันออกต้องประนีประนอมหรือต่อต้านเปอร์เซียสลับกันไปแต่แล้วท่ามกลางไฟสงครามและการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองเหตุการณ์ที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์และกำหนดจิตวิญญาณของชนชาติจอร์เจียไปตลอดกาลก็ได้เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 4นั่นคือการเข้ามาของศาสนาคริสต์ตามหน้าประวัติศาสตร์สตรีผู้หนึ่งนามว่านักบุญนีโนหรือเซนต์นีโนหญิงสาวชาวคัปปาโดเกียได้เดินทางข้ามเทือกเขามายังอาณาจักรไอบีเรียพร้อมกับไม้กางเขนที่ทำจากเถาองุ่นรัดด้วยเส้นผมของนางเองนางได้จาริกเทศนาและรักษาผู้คนด้วยศรัทธาจนกระทั่งทราบถึงพระนางนานาหรือควีนนานามเหสีของกษัตริย์มิเรียนที่3แห่งไอบีเรียซึ่งประชวมหนักนักบุญนีโนสามารถรักษาพระนางจนหายขาดทำให้พระนางหันมาศรัทธาในศาสนาคริสต์แม้ในตอนแรกกษัตริย์มิเรียนที่3หรือคิงมิเรียน3จะทรงต่อต้านแต่ตำนานเล่าว่าวันหนึ่งขณะที่พระองค์กำลังออกล่าสัตว์ดวงอาทิตย์กลับมืดมิดลงกระทันหันพระองค์ทรงหลงทางอยู่ในความมืดมิดเมื่อทรงสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าดั้งเดิมก็ไม่เป็นผลพระองค์จึงลองสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าของนีโนทันใดนั้นแสงสว่างก็กลับคืนมากษัตริย์มิเรียนที่3จึงทรงปฏิญาณตนเข้ารับศาสนาคริสต์และทรงประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติอย่างเป็นทางการในช่วงราวปีคศ326ถึง337วันที่แน่นอนยังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของความศรัทธาแต่ยังเป็นการกำหนดทิศทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญยิ่งเพราะมันหมายถึงการหันหลังให้กับเปอร์เซียที่นับถือศาสนาโซโรแอสเตอร์และหันหน้าเข้าผูกมิตรกับจักรวรรดิโรมันตะวันตกหรือไบเซนไทน์อย่างเต็มตัวเมื่อล่วงเข้าสู่คริสตศตวรรษที่5ประวัติศาสตร์จอร์เจียได้ต้อนรับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และเป็นตำนานที่สุดพระองค์หนึ่งนั่นคือกษัตริย์วักตังกอกาซาลีสมญานามวักตังเป็นคำยืมจากภาษาเปอร์เซียแปลว่าหัวหมาป่าซึ่งมาจากรูปสลัดบนหมวกเกราะของพระองค์ที่ศัตรูมักจะเห็นด้วยความหวาดกลัวในสนามรบพระองค์ทรงเป็นนักรบที่เก่งกาจทรงเป็นผู้นำในการต่อต้านการครอบงำของเปอร์เซียและทำให้คริสตจักรจอร์เจียมีสิทธิปกครองตนเองผลงานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของกษัตริย์วักตังที่ยังคงประจักษ์มาจนถึงทุกวันนี้คือการวางรากฐานเมืองหลวงแห่งใหม่เรื่องเล่าขานมีอยู่ว่าขณะที่พระองค์กำลังออกล่าสัตว์เหยี่ยวของพระองค์ได้บินโฉบตามล่านกฟ้าและนกทั้งสองก็ตกลงไปในบ่อนน้ำพุร้อนเมื่อทหารตามไปดูก็พบว่านกทั้งสองสุกตายอยู่ในน้ำที่ร้อนจัดกษัตริย์วักตังทรงประทับใจในความอุดมสมบูรณ์และแหล่งน้ำพุร้อนแห่งนี้จึงทรงรบสั่งให้สร้างเหมืองขึ้นและพระราชทานนามว่าทับบิลิซีซึ่งมาจากคำว่าทิปดิลิในภาษาจอร์เจียที่แปลว่าอบอุ่น
เมืองนี้ต่อมาได้กลายเป็นเมืองหลวงของประเทศจอร์เจียตราบจนปัจจุบันอย่างไรก็ตามยุคทองมักอยู่ได้ไม่นานในคริสตศตวรรษที่ 6 อาณาจักรไอเบีเรียถูกจักรวรรดิซาสนิดของเปอร์เซียเข้ายึดครองและยกเลิกระบอบกษัตริย์ไปชั่วระยะเวลาหนึ่งส่วนฝั่งตะวันตกก็กลายเป็นสมรภูมิเลือดในสงครามลาสิการะหว่างเปอร์เซียและไบแซนไทน์ดินแดนจอร์เจียถูกฉีกขาดและบอบช้ำอย่างหนักสถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกเมื่อเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ 7 การผงาดขึ้นของศาสนาอิสลามในคาบสมุทรอาหรับได้นำพาคลื่นลูกใหม่แห่งการพิชิตมาสู่คอเคซัสกองทัพอาหรับได้กรีธาทัพเข้ายึดครองดินแดนจอร์เจียและก่อตั้งเอมิเรตแห่งทบิลิซีขึ้นทำให้เมืองหลวงและดินแดนส่วนใหญ่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวอาหรับยาวนานหลายร้อยปีประชาชนต้องเผชิญกับการกดขี่การเก็บภาษีที่หนักหน่วงและการทำลายล้างวัฒนธรรมดินแดนจอร์เจียในยุคนี้แตกออกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยกระจัดกระจายไร้ความเป็นเอกภาพแต่วิญญาณแห่งคอเคซัสไม่เคยยอมจำนนท่ามกลางความมืดมิดของการถูกยึดครองสายเลือดแห่งตระกูลขุนนางกลุ่มหนึ่งได้เริ่มสั่งสมอำนาจขึ้นอย่างเงียบๆทางตะวันตกเฉียงเหนือในแคว้นเตากลาเจตีพวกเขาคือราชวงศ์บากราติโอนีนำโดยอาชอตที่ 1คูโรปาลาเตสผู้ทรงฉวยโอกาสที่อาหรับเริ่มอ่อนแอลงก่อตั้งราชรัฐอิสระของตนเองขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 8การปรากฏตัวของราชวงศ์บากราติโอนีนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การลุกฮือธรรมดาแต่คือการจุดประกายความหวังและเป็นการวางอิฐก้อนแรกที่จะนำไปสู่การรวบรวมแผ่นดินที่แตกสลายให้กลับมาเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาวจอร์เจียในเวลาต่อมาเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่ราชวงศ์บากราติโอนีได้หว่านไว้เริ่มผลิดอกออกผลอย่างแท้จริงเมื่อก้าวเข้าสู่รุ่งอรุณของคริสตศตวรรษที่ 11 ดินแดนที่เคยแตกสลายเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยได้รับการรวบรวมให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้พระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์บากราตที่ 3ผู้ทรงมีสายเลือดของทั้งราชวงศ์ผู้ปกครองฝั่งตะวันตกและตะวันออกพระองค์ทรงสวมมงกุฎเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรจอร์เจียที่รวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1008นี่คือหมุดหมายสำคัญที่คำว่าจอร์เจียไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดทางวัฒนธรรมอีกต่อไปแต่คือรัฐชาติที่มีพรมแดนและอำนาจอธิปไตยที่ชัดเจนแต่อาณาจักรเกิดใหม่นี้กลับต้องเผชิญกับบททดสอบที่แสนสาหัสในช่วงปลายศตวรรษที่ 11 กองทัพชาวเติร์กเซลจุกได้ทะลักเข้ามาจากเอเชียกลางและแผ่ขยายอำนาจไปทั่วตะวันออกกลางรวมถึงอนาโตเลียการรุกรานของเซลจุกนำมาซึ่งยุคที่ชาวจอร์เจียเรียกว่าความทุกข์เข็ญจากชาวเติร์กครั้งใหญ่ทุ่งนาถูกเผาทำลายผู้คนถูกกวาดต้อนอาณาจักรจอร์เจียหดตัวลงเหลือเพียงพื้นที่แถบภูเขาและต้องยอมจ่ายเครื่องบรรณาการอย่างหนักเพื่อแลกกับความอยู่รอดในยามที่ชาติบ้านเมืองกำลังจะล่มสลายบุรุษผู้หนึ่งได้ก้าวขึ้นมาบนหน้าประวัติศาสตร์และพลิกชะตากรรมของจอร์เจียไปตลอดกาลพระองค์คือกษัตริย์ดาวิดที่ 4หรือที่รู้จักกันในนามดาวิดผู้สร้างพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีค.ศ. 1089ขณะมีพระชนมายุเพียง16พรรษาแต่กลับมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางและเด็ดขาดอย่างหาตัวจับยากกษัตริย์ดาวิดทรงเริ่มต้นด้วยการปฏิรูปกองทัพอย่างถอนรากถอนโคนทรงดึงตัวนักรบรับจ้างชาวคิปชักจากทางเหนือของคอเคซัสหลายหมื่นคนมาตั้งถิ่นฐานและเป็นกำลังหลักในกองทัพทรงปฏิรูปศาสนจักรเพื่อขจัดความคดโกงและเมื่อจอร์เจียแข็งแกร่งพอพระองค์ก็ทรงประกาศงดจ่ายเครื่องบรรณาการให้แก่เซลจุกอย่างกล้าหาญการกระทำนี้คือการประกาศสงครามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จุดสูงสุดของความขัดแย้งนำไปสู่มหากาพย์สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จอร์เจียนั่นคือยุทธการที่ดิดกอริในปีคริสตศักราช 1121 กองทัพพันธมิตรมุสลิมนำโดยเซลจุกที่มีกำลังพลเหนือกว่าหลายเท่าตัวได้เดินทัพมาเพื่อบดขยี้จอร์เจียให้ราบคาบแต่ด้วยอัจฉริยภาพทางยุทธวิธีกษัตริย์ดาวิดทรงหลอกล่อให้ศัตรูเข้ามาในช่องเขาแคบๆและใช้กำลังทหารเข้าโจมตีสายฟ้าแลบกองทัพเซลจุกแตกพ่ายยับเยิน
ชัยชนะครั้งนี้ถูกจารึกว่าเป็นชัยชนะแห่งปาฏิหาริย์และในปีต่อมาพระองค์ก็ทรงสามารถทวงคืนเมืองหลวงทบิลิสีกลับมาได้สำเร็จหลังจากที่ตกอยู่ใต้อำนาจของชาวมุสลิมมานานเกือบ400 ปีทรงเปลี่ยนจอร์เจียจากอาณาจักรที่รอวันล่มสลายให้กลายเป็นมหาอำนาจแห่งภูมิภาคคอเคซัสความเจริญรุ่งเรืองที่กษัตริย์ดาวิดทรงวางรากฐานไว้ได้ถูกสานต่อและพุ่งทะยานถึงจุดสูงสุดในยุคของเหลนสาวของพระองค์นั่นคือสมเด็จพระราชินีทาม่ามหาราช Queen Tama the Great ผู้ครองราชย์ในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 ถึงต้นศตวรรษที่ 13 พระนางทรงเป็นสตรีพระองค์แรกที่ปกครองจอร์เจียในฐานะกษัตริย์ตามธรรมเนียมจอร์เจียพระนางได้รับการเรียกขานว่าเมเปะซึ่งแปลว่ากษัตริย์ไม่ใช่ราชินียุคของพระนางทาม่าคือยุคทองอย่างแท้จริงกองทัพจอร์เจียไร้พ่ายทรงขยายดินแดนไปจรดชายฝั่งทะเลดำก่อตั้งจักรวรรดิเทรบิซอนและแผ่อิทธิพลครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของคอเคซัสเศรษฐกิจเฟื่องฟูถึงขีดสุดศิลปะสถาปัตยกรรมและวรรณกรรมเบ่งบานนครถ้ำหวาดเสียอันยิ่งใหญ่ถูกสลักสลาวขึ้นไปในหน้าผาหินเพื่อเป็นทั้งป้อมปราการและอารามและในยุคนี้เองที่กวีเอกโชทารุสตาเวลีได้ประพันธ์มหากาพย์ระดับโลกอย่าง The Knight in the Panther Skin หรืออัศวินในหนังเสือดาวซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นวรรณกรรมชิ้นเอกที่สะท้อนปรัชญาความรักและสิทธิมนุษยชนแห่งยุคเรเนซองส์จอร์เจียแต่แล้วประวัติศาสตร์ก็สอนให้รู้ว่าไม่มีอาณาจักรใดค้ำฟ้าในขณะที่จอร์เจียกำลังอาบไล้ด้วยแสงทองแห่งความรุ่งโรจน์พายุคลั่งลูกใหม่ก็ก่อตัวขึ้นจากทุ่งหญ้าสเต็ปอันไกลโพ้นทางทิศตะวันออกในช่วงทศวรรษที่ 1220 หายนะได้มาเยือนในรูปของกองทัพมองโกอาณาจักรจอร์เจียที่เคยเกรียงไกรไม่สามารถต้านทานยุทธวิธีการรบบนหลังม้าอันโหดเหี้ยมและรวดเร็วของมองโกได้กองทัพจอร์เจียถูกบดขยี้บ้านเมืองถูกปล้นสะดมพระมหากษัตริย์ต้องยอมจำนนและตกเป็นประเทศราชของจักรวรรดิมองโกและต่อมาคืออาณาจักรอินคาเนตชาวจอร์เจียถูกบังคับให้จ่ายภาษีอย่างขูดรีดและชายชะกันต้องถูกเกณฑ์ไปรบในแดนไกลเพื่อขยายอาณาจักรให้มองโกอาณาจักรจอร์เจียที่เคยเป็นปึกแผ่นเริ่มแตกแยกออกเป็น2 ส่วนคือตะวันออกและตะวันตกเนื่องจากการแทรกแซงและแบ่งแยกปกครองของมองโกแม้ในช่วงศตวรรษที่ 14 กษัตริย์จอร์จที่ 5 ผู้รุ่งโรจน์ George V the Brilliant สามารถใช้ทั้งการทูตและการทหารขับไล่มองโกออกไปและรวบรวมอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียวได้อีกครั้งเหมือนแสงสว่างวาบสุดท้ายแต่มันก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่พายุลูกที่ร้ายกาจยิ่งกว่าจะพัดมาถึงในช่วงปลายศตวรรษที่ 17กองทัพของมหาอำนาจจอมทัพแห่งเอเชียกลางทีมูนหรือทาเมอร์เลนได้ยกทัพมารุกรานจอร์เจียถึง8 ครั้งการมาเยือนของทีมูนไม่ใช่การยึดครองแต่คือการทำลายล้างอย่างราบคาบเมืองต่างๆถูกเผาทำลายโบสถ์วิหารพังทลายประชากรล้มตายและถูกกวาดต้อนไปเป็นทาสนับแสนคนแผ่นดินจอร์เจียถูกเหยียบย่ำจนแทบสิ้นชาติเศรษฐกิจที่เคยเฟื่องฟูพังทลายลงโครงสร้างทางสังคมแหลกสลายเมื่อทีมูนถอนทัพกลับไปอาณาจักรจอร์เจียก็ไม่เหลือเขาโครงของมหาอำนาจแห่งคอเคซัสอีกต่อไปแผ่นดินนี้กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยบาดแผลลมหายใจของอาณาจักรจอร์เจียรวยรินบาดแผลจากการรุกรานของตีหมู่ลึกเกินกว่าที่แผ่นดินจอร์เจียจะเยียวยาได้ในชั่วข้ามคืนแม้กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่1ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 15จะทรงพยายามฟื้นฟูบ้านเมืองและซ่อมแซมโบสถ์วิหารที่ถูกทำลายแต่พระองค์ก็ทรงทำผิดพลาดครั้งใหญ่ด้วยการแบ่งดินแดนให้พระราชโอรสปกครองร่วมกันความขัดแย้งสายเลือดและการแย่งชิงอำนาจได้ทำลายความเป็นปึกแผ่นทั้งหมดสิ้นและเมื่อถึงปลายคริสตศตวรรษที่ 15อาณาจักรจอร์เจียที่เคยเกรียงไกรก็ได้แตกสลายออกเป็น3ราชอาณาจักรหลักได้แก่คาร์ดลีคาเคตีและอิเมเรตีพร้อมกับอีก5ราชรัฐอิสระทางตะวันตกชะตากรรมของจอร์เจียยิ่งมืดมนลงไปอีกเมื่อเกิดเหตุการณ์พลิกโลกในปีค.ศ. 1453นั่นคือการแตกของกรุงคอนสแตนติโนเปิล
จักรวรรดิไบแซนไทน์ซึ่งเป็นดั่งเกราะคุ้มภัยและพันธมิตรทางศาสนาคริสเตียนนิกายออร์โธดอกซ์เพียงหนึ่งเดียวได้ล่มสลายลงจอร์เจียกลายเป็นดินแดนคริสเตียนที่ถูกตัดขาดจากโลกตะวันตกอย่างสิ้นเชิงและถูกปิดล้อมด้วยมหาอำนาจมุสลิมที่กำลังเรืองอำนาจสูงสุดสองชาตินั่นคือจักรวรรดิออตโตมันทางตะวันตกและจักรวรรดิซาฟาวิดของเปอร์เซียทางทิศตะวันออกและใต้ศตวรรษที่ 16 ถึง 18 จึงเป็นยุคแห่งการเอาชีวิตรอดที่ขมขื่นที่สุดจอร์เจียกลายเป็นสมรภูมิเลือดที่ออตโตมันและเปอร์เซียใช้ทำสงครามตัวแทนและแย่งชิงดินแดนกันในปีคศ 1555 ทั้งสองมหาอำนาจได้ทำสนธิสัญญาอามาสยาแบ่งเค้กจอร์เจียกันอย่างหน้าตาเฉยโดยออตโตมันได้สิทธิ์ควบคุมจอร์เจียตะวันตกคืออิเมเรตีและราชรัฐต่างๆส่วนเปอร์เซียได้สิทธิ์ครอบงำจอร์เจียตะวันออกคือคาดลีและคาเคตีกษัตริย์จอร์เจียในยุคนี้หลายพระองค์ต้องยอมเปลี่ยนศาสนาเป็นอิสลามแต่เพียงในนามเพื่อรักษาบัลลังก์และชีวิตของประชาชนขณะที่บางพระองค์เลือกที่จะต่อด้านจนตัวตายหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่ชาวจอร์เจียจดจำไม่ลืมคือการรุกรานของชาอับบาสที่ 1 แห่งเปอร์เซียในช่วงต้นศตวรรษที่ 17พระองค์ทรงนำทัพกวาดล้างแคว้นคาเคตีอย่างโหดเหี้ยมทรงประหารพระราชินีเคเทวานผู้ปฏิเสธการละทิ้งศาสนาคริสต์จนได้รับการยกย่องเป็นมรณศักดิ์ขีและทรงกวาดต้อนชาวจอร์เจียนนับแสนให้พลัดถิ่นไปเป็นทาสและแรงงานในเปอร์เซียทิ้งให้ดินแดนตะวันออกกลายเป็นทุ่งร้างอย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 18 วีรบุรุษผู้กอบกู้ก็ได้ปรากฏกายอีกครั้งในแคว้นตะวันออกพระองค์คือกษัตริย์อีเรเคิลที่2หรือเอราคลิอุสที่2พระองค์ทรงเป็นนักรบที่ชาญฉลาดทรงรวบรวมอาณาจักรคาคลีและคาเคตีเข้าด้วยกันได้สำเร็จในปีคศ 1762กษัตริย์อีเรเคิลทรงตระหนักดีว่าการจะให้จอร์เจียยืนหยัดอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเปอร์เซียและออตโตมันนั้นเป็นไปไม่ได้พระองค์ต้องการพันธมิตรที่แข็งแกร่งและสายพระเนตรของพระองค์ก็มองข้ามเทือกเขาคอเคซัสขึ้นไปทางเหนือสู่มหาอำนาจคริสเตียนออร์โธดอกซ์ที่กำลังผงาดขึ้นมานั่นคือจักรวรรดิรัสเซียในปีคศ 1783 กษัตริย์อีเรเคิลที่2ได้ลงนามในสนธิสัญญาจอร์เจียฟกับพระนางแคทเธอรีนมหาราชินีแห่งรัสเซียโดยจอร์เจียยอมลดสถานะเป็นรัฐในอารักขาของรัสเซียแลกกับที่รัสเซียรับประกันความมั่นคงสันติภาพและการรักษาสายเลือดราชวงศ์บากราติโอนีให้อยู่บนบัลลังก์ต่อไปแต่นั่นคือการตัดสินใจที่นำมาซึ่งจุดจบการทำสนธิสัญญากับรัสเซียสร้างความกริ้วโกรธให้แก่เปอร์เซียอย่างรุนแรงในปีคศ 1795 อากามูฮัมหมัดข่านปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์กอจาของเปอร์เซียได้ยกกองทัพขนาดมหึมาบุกเข้าคอเคซัสกษัตริย์อีเรเคิลที่2ในวัยชราทรงนำทัพจอร์เจียที่มีกำลังพลน้อยกว่ามากเข้าต่อสู้ในยุทธการที่เขื่อนซานีซีพระองค์ทรงคาดหวังให้กองทัพรัสเซียทรงกำลังมาช่วยตามสัญญาแต่รัสเซียกลับเพิกเฉยกองทัพจอร์เจียพ่ายแพ้ย่อยยับนครทบิลิซีถูกเผาจนราบเป็นหน้ากลองผู้คนถูกสังหารและจับเป็นทาสนับหมื่นคนความพินาศครั้งนี้ทำให้จอร์เจียอ่อนแอถึงขีดสุดและเปิดทางให้รัสเซียเผยทาสแท้ที่ซ่อนอยู่ในปีคศ 1801 แทนที่รัสเซียจะส่งกองทัพมาปกป้องตามสนธิสัญญาซาร์อเล็กซานเดอร์ที่1แห่งรัสเซียกลับทรงออกพระราชกฤษฎีกาผนวกดินแดนจอร์เจียตะวันออกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียอย่างเป็นทางการทรงสั่งปลดราชวงศ์บากราติโอนีที่ปกครองแผ่นดินนี้มานานนับพันปีออกจากบัลลังก์และส่งข้าหลวงชาวรัสเซียมาปกครองแทนในปีต่อมารัสเซียก็ค่อยๆใช้กำลังทหารรุกคืบเข้าไปผนวกอาณาจักรและราชรัฐทางตะวันตกของจอร์เจียทีละแห่งจนครบสมบูรณ์การถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียในต้นศตวรรษที่ 19เปรียบเสมือนการปลูกถ่ายอวัยวะที่ร่างกายต่อต้านแม้รัสเซียจะนำมาซึ่งความมั่นคงจากการรุกรานของเปอร์เซียและออตโตมันแต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่แสนแพงนั่นคือการสูญเสียอัตลักษณ์และอิสรภาพนโยบายทำให้เป็นรัสเซียถูกนำมาใช้อย่างเข้มงวด
ภาษาจอร์เจียถูกห้ามใช้ในสถานที่ราชการและการศึกษาคริสตจักรออร์โธดอกซ์จอร์เจียที่เคยมีอิสระมานับพันปีถูกยุบรวมเข้ากับศาสนจักรของรัสเซียภาพจิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรในโบสถ์โบราณหลายแห่งถูกทาสีขาวทับเพื่อลบร่องรอยทางวัฒนธรรมการลุกฮือต่อต้านของชาวจอร์เจียเกิดขึ้นหลายครั้งตลอดศตวรรษที่ 19แต่ก็ถูกกองทัพพระเจ้าสาปราบปรามอย่างราบคาบอย่างไรก็ตามภายใต้แรงกดดันมหาศาลเมล็ดพันธุ์แห่งชาตินิยมกลับยิ่งอย่างรากลึกในครึ่งหลังของศตวรรษที่ 19ได้เกิดขบวนการเคลื่อนไหวทางปัญญาที่เรียกว่าแท็กดาเลอูเลบีซึ่งหมายถึงผู้ที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำเทเร็กเปรียบเปรยถึงปัญญาชนชาวจอร์เจียที่เดินทางข้ามพรมแดนไปศึกษาในรัสเซียและยุโรปแล้วนำแนวคิดใหม่ๆกลับมาขบวนการนี้นำโดยนักเขียนและนักคิดผู้ยิ่งใหญ่อิลิยาชาฟชาวัตเซและอาคากิเซเรเตลีพวกเขาใช้ฟื้นฟูภาษาวรรณกรรมและประวัติศาสตร์จอร์เจียเพื่อปลุกจิตวิญญาณแห่งชาติให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลพร้อมกับสโลแกนที่ทรงพลังว่ามาตุภูมิภาษาและศรัทธาจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของโลกมาถึงในปีค.ศ. 1917 เมื่อจักรวรรดิรัสเซียล่มสลายลงจากการปฏิวัติโบลเชวิกเกิดสูญญากาศทางอำนาจขึ้นในภูมิภาคคอเคซัสชาวจอร์เจียจึงคว้าโอกาสทองนี้ไว้ในวันที่ 26 พฤษภาคม ค.ศ. 1918 จอร์เจียได้ประกาศเอกราชก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยจอร์เจีย Democratic Republic of Georgia ภายใต้การนำของรัฐบาลพรรคเมนเชวิกที่นำโดยโนเอ จอร์ดาเนียช่วงเวลาแห่งอิสรภาพนี้แม้จะสั้นกุดแต่งดงามและก้าวหน้ายังเหลือเชื่อรัฐบาลจอร์เจียยุคแรกได้ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่งของยุโรปในเวลานั้นมีการรับรองสิทธิมนุษยชนเสรีภาพในการนับถือศาสนาและที่สำคัญคือการให้สิทธิสตรีในการเลือกตั้งและการลงสมัครรับเลือกตั้งซึ่งล้ำหน้ากว่าหลายประเทศมหาอำนาจตะวันตกสาธารณรัฐเกิดใหม่นี้ได้รับการยอมรับจากนานาชาติรวมถึงฝรั่งเศสเยอรมนีและอังกฤษทว่าเสรีภาพที่หอมหวานนี้กลับมีอายุเพียงแค่ 1,028 วันความฝันของชาวจอร์เจียถูกบดขยี้ลงในเดือนกุมภาพันธ์ ค.ศ. 1921 เมื่อกองทัพแดงของรัสเซียโซเวียตภายใต้คำสั่งของวลาดิเมียร์เลนินและได้รับแรงหนุนจากโจเซฟสตาลินชาวจอร์เจียโดยกำเนิดได้บุกข้ามพรมแดนเข้ามาแม้ทหารและนักเรียนในร้อยจอร์เจียจะทำการต่อสู้อย่างถวายหัวที่ชานเมืองทบิลิซียุทธการที่โคโจริแต่ก็ไม่อาจต้านทานแสนยานุภาพที่เหนือกว่ามหาศาลได้รัฐบาลจอร์เจียต้องลี้ภัยไปต่างประเทศและจอร์เจียก็ถูกบีบบังคับให้กลายเป็นดินแดนหลังม่านเหล็กในนามสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตจอร์เจียยุคโซเวียตคือตลกร้ายแห่งประวัติศาสตร์จอร์เจียเพราะผู้ปกครองสูงสุดของสหภาพโซเวียตที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างโจเซฟสตาลินชื่อเดิมโยเซฟจูกาชูวิลีและมือขวาจอมโหดอย่างลาเรนตีเบเรียล้วนเป็นชาวจอร์เจียแต่พวกเขาไม่ได้ปราณีต่อแผ่นดินเกิดเลยแม้แต่น้อยการกวาดล้างครั้งใหญ่ในช่วงปีค.ศ. 1937 ได้ฆ่าชีวิตปัญญาชนขุนนางเก่าศิลปินและนักคิดชาวจอร์เจียไปนับหมื่นคนระบบนารวมถูกบังคับใช้ทรัพย์สินถูกยึดครองหลังยุคสตาลินจอร์เจียกลายเป็นริวิเอราแห่งโซเวียตเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนและแหล่งผลิตไวน์ที่สำคัญของจักรวรรดิคอมมิวนิสต์เศรษฐกิจดูเหมือนจะเฟื่องฟูแต่เบื้องล่างนั้นความต้องการอิสรภาพไม่เคยดับมอดมีการประท้วงใหญ่เกิดขึ้นหลายครั้งเช่นในปีค.ศ. 1978 ที่ชาวจอร์เจียนับหมื่นคนออกมาเดินขบวนท้าทายอำนาจรัฐเพื่อปกป้องสถานะของภาษาจอร์เจียในรัฐธรรมนูญจนได้รับชัยชนะเมื่อทศวรรษที่ 1980 เดินทางมาถึงนโยบายเปเรสตรอยกาและกลาสนอสของมิคาอิล โกบาชอฟได้เปิดฝาหม้ออัดแรงดันที่เดือดพล่านทั่วโซเวียตขบวนการเรียกร้องเอกราชในจอร์เจียกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนำโดยอดีตผู้เห็นต่างทางการเมืองสเวียต กัมซาคูเดีย
แต่แล้วโศกนาฏกรรมที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายก็เกิดขึ้นในวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 1989 ประชาชนชาวจอร์เจียนับหมื่นคนรวมตัวกันอย่างสันติหน้าอาคารรัฐสภาในกรุงทบิลิซีเพื่อเรียกร้องเอกราชกองทหารโซเวียตพร้อมรถถังและกระบองได้เข้าสลายการชุมนุมอย่างป่าเถื่อนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 21 คนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็กสาวและบาดเจ็บหลายร้อยคนจากก๊าซพิษเหตุการณ์โศกนาฏกรรม 9 เมษายนนี้ได้ตัดขาดสายใยความผูกพันทางจิตใจที่ชาวจอร์เจียมีต่อสหภาพโซเวียตอย่างสิ้นเชิงไม่มีเส้นทางแห่งการประนีประนอมอีกต่อไปเมื่อถึงวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 1911 รัฐบาลจอร์เจียได้จัดให้มีการทำประชามติทั่วประเทศผลปรากฏว่าประชาชนเกือบ 99% โหวตสนับสนุนการแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียตและในวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 1911 ในวันครบรอบ 2 ปีของโศกนาฏกรรม 9 เมษาสภาสูงสุดของจอร์เจียได้ประกาศการฟื้นฟูเอกราชแห่งรัฐจอร์เจียอย่างเป็นทางการสเวียตกัมซาคูเดียได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนแรกธงสีแดงเลือดหมูแถบขาวดำของสาธารณรัฐที่ 1ได้ชักขึ้นสู่ยอดเสาอีกครั้งสหภาพโซเวียตที่กำลังอ่อนแอลงไม่สามารถหยุดยั้งกระแสทานแห่งประวัติศาสตร์นี้ได้และในปลายปีเดียวกันนั้นสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายลงอย่างเป็นทางการดินแดงแห่งต้นกำเนิดวายอาณาจักรแห่งขนแกะทองคำสมรภูมิของมหาอำนาจและรัฐในเงาของหมีขาวได้ฝ่าฟันมรสุมแห่งการเวลามานับพันปีบัดนี้โซ่ตรวนแห่งการปกครองจากคนนอกได้ถูกปลดทิ้งจอร์เจียได้กลับมากุมชะตากรรมของตนเองอีกครั้งก้าวเข้าสู่รุ่งอรุณของประเทศจอร์เจียสมัยใหม่ในฐานะรัฐเอกราชที่มีอธิปไตยโดยสมบูรณ์บนแผนที่โลกอย่างเต็มภาคภูมิ